กันเลยเจ็บหนักเมื่อเห็นตำตาคักๆว่าน้องอักมีใหม่เดินจูงมือซื้อของเห็นว่าหยอกกันชิดใกล้เจออายแล้วน้องตกใจแต่บอกเป็นแค่เพื่อนกันให้สอว่าเขาเป็นใครคือจังไปมาดูแทนน้องว่าเสียใจแน่แม่แค่เขามาปรึกษาเรื่องงานอยากเสื้อคำน้องบอกมาแต่ว่ามีหลายเหตุการณ์ที่น้องกับเพื่อนคนนั้นเดียวกันเกินเพื่อนทั่วไปอยากให้หัวใจอ้ายปึกยามคือดูน้ำตาสิได้บ่หัวเมื่อแฟนนอกใจคงสิยิ้มเปิ้ลกินข้าวแซ่บเลยนอนหลับสบายอยากพี่จับได้ว่าน้องโทรไปหาเขาทุกวันไอ้บ่ได้ปึกปานใดหัวใจกันเลยบาดเจ็บถ้าเป็นไปตามสเต็ปอีกหน่อยน้องคงทิมกัน